สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7-Eleven ในมือคุณ7 Deliveryค่ะนี่ก็เรียกว่าตกหนักทั่วไทยเลยนะคะในทุกพื้นที่เลยคุณผู้ชมก็รายงานเข้ามาในคอมเมนต์ของเราเหมือนกันว่าโอ้โหหลายจังหวัดแต่ว่าบางคนบอกว่าชัยภูมิก็ยังอยู่รอดกันดีอยู่แสดงว่าประชาชนก็เตรียมตัวดีเพราะว่าจะติดตามข่าวสารเรื่องของพายุด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่เลยนะคะทีนี้ไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยคุณผู้ชมหลังจากที่Depression Noru นะคะก็ถือว่าเคลื่อนตัวออกจากอุบลราชธานีแล้วเพราะว่าเป็นจุดแรกใช่ไหมที่เจอที่เข้าในประเทศไทยที่โขงเจียมใช่ไหมคะแต่ว่าหลายพื้นที่ในอุบลราชธานียังมีน้ำท่วมสูงอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เรียกว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนคุณผู้ชมขณะเดียวกันทำให้ถนนบางช่วงขาดนะคะประชาชนก็ต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นด้วยแล้วไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันนะคะกับคุณณัฐนันทินีบุญอินรายงานมาจากจังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอวารินชำราบเชิญเลยค่ะเมื่อคืนฝนไม่ได้ตกหนักมากนะคะตกแบบโปรยปลายลงมาต่อเนื่องนานก็ทำให้วันนี้ค่ะระดับน้ำภายในชุมชนต่างๆเพิ่มสูงขึ้นเกือบ1 เมตรซึ่งตอนนี้ก็มีฝนโปรยปลายลงมาเช่นกันแล้วก็ส่งผลนะคะทำให้ถนนสายหลักบางเส้นตอนนี้ก็มีน้ำท่วมขังสูงประมาณ 20-30 เซนติเมตรค่ะระดับน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันนี้เพิ่มสูงกว่าเมื่อวานมากอย่างชุมชนท่ากอไผ่จากเดิมช่วงถนนทางเข้าหมู่บ้านช่วงใต้สะพานข้ามแม่น้ำมูลค่ะจะยังมองเห็นพื้นถนนชัดเจนแต่ฝนที่ตกตลอดทั้งวันทั้งคืนเมื่อวานก็ทำให้วันนี้แม่น้ำมูลเพิ่มสูงและก็ไหลเข้ามาเติมในหมู่บ้านนะคะจนระดับน้ำสูงขึ้นอีกเกือบ1 เมตรค่ะซึ่งฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนอกจากเพิ่มระดับน้ำในพื้นที่อำเภอวารินชำราบแล้วค่ะยังส่งผลทำให้อ่างเก็บน้ำโศกใหญ่ตำบลคำขวางกัดเซาะพื้นถนนทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านแต้กับหมู่บ้านนนเค็งขาดเป็นระยะทางยาว3 เมตรลึก3 เมตรนะคะรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้ต้องอ้อมไปเข้าหมู่บ้านคำขวางแทนชาวบ้านบอกว่าอ่างเก็บน้ำโศกใหญ่ค่ะจะรับน้ำมาจากทุ่งหนองย่าม้าและพบฝนตกตลอดทั้งวันทำให้น้ำไหลมารอระบายจำนวนมากแต่ระบายลงไม่ทันนะคะจึงกัดเซาะถนนจนขาดทำให้น้ำนั้นไหลเข้าทุ่งแล้วก็ไหลไปสมทบกับแม่น้ำมูลค่ะพ่อใหญ่หมู่บ้านฝนตกหนักป่ะค่ะตกหนักถึงหนักมากคุณล่ะหนักมากแมนแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้ถนนนี่ครับเพราะว่าน้ำตัวนี้มันสิรอดพื้นทั้งใจมันก็เลยทำให้เส้นทางตัวนี้ขาดนะครับก็พังลงไปเลยบ่แมนก็ทะลุพังลงไปเลยประมาณเท่าไหร่นั่นเวลาใดประมาณ5-6 ทุ่มนี่แหละครับครับผมแล้วน้ำนี่มันมาจากไสครับพ่อใหญ่นี่น้ำมาจากทุ่งหนองยามาครับออกมาจากทุ่งหนองยามามันสิไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยนอกจากผลกระทบน้ำท่วมสูงในชุมชนทำถนนขาดแล้วนะคะถนนเส้นหลักบางเส้นก็ถูกน้ำท่วมอย่างถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบหรือว่าช่วงแยกเรือคำหารที่จะมุ่งหน้าไปตำบลคำแสนสุขค่ะถูกน้ำท่วมประมาณ 30-40 เซนติเมตรระยะทางยาวกว่า500 เมตรการสัญจรรถขนาดเล็กนั้นต้องใช้ความระมัดระวังค่ะถึงแม้ว่าพายุโนรูนะคะจะออกจากจังหวัดอุบลราชธานีแล้วแต่ว่าในพื้นที่ยังคงมีฝนตกปรอยๆอยู่คาดว่าน่าจะยังคงได้รับอิทธิพลหางๆของพายุโนรูอีกไม่ต่ำกว่า 2-3 วันค่ะทั้งหมดเป็นภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดในพื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ